นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันในครั้งการ Reaction ครับผมวันนี้อยู่พี่แฮมกับการ Reaction ซีรีส์เรื่อง Revamp Undead Story นะฮะ EP ที่1นะเรื่องนี้พี่แฮมไม่ React Trailer ไปเนาะเพราะว่าทำไม่ทันจริงๆแต่พี่แฮมมาพูด React Trailer ใน TikTok ไปแล้วเผื่อใครยังไม่ทราบพี่แฮมมี TikTok ด้วยนะครับผมสามารถไปหาได้ที่ HAM ก็คือแฮมนะชื่อพี่เนาะแล้วก็ ATS Channel พิมพ์ต่อกันเลยจะเจอ TikTok นะครับผมไปดูกันได้จริงๆมี React Trailer ไว้ในนั้นแล้วนะฮะผมแล้วก็เดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันกับEP ที่1ดีกว่าจริงๆพี่แฮมก็ได้มีโอกาสไปดู EP ที่1มาแล้วด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าดูรอบ2นะเพราะฉะนั้นเราอาจจะมีการตกผลึกโมเมนต์บางอย่างเลยเดี๋ยวมาพูดคุยกันช่วงท้ายวันนี้อยู่กับบุญเปรมนะครับเฮียของเรานะกับน้องเปรมแบบน้องเปาเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่า EP ที่1นะฮะ Revamp จะสนุกสนานแค่ไหนแต่วันนี้ขอบคุณ GMTV แล้วก็ทางไอฉีอีที่อนุญาตทำเรชั่นได้นะครับดูกันเท่ากับ EP ที่1ครับ Revamp Undead Story ครับไปเลย15 นาที15 วินาทีแรกคือปิดตา10 วิแล้วก็ต้องปิดตาแล้วเลิฟซีนมาตั้งแต่10 วิแรกคุณมีอยู่จริงหรือเปล่าหรือแค่ในความฝันมีสิปันฉันมีอยู่จริงแล้วเราจะได้เจออีกเมื่อไหร่สักวันหนึ่งโอ้ยตายแล้วทุกครั้งที่น้องฝันน้องเลือดออกกับดาวอย่างเงี้ยเชี่ยอีกแล้ววะโอ้ตายเลือดไหลไปในรูปอัญมณีพอดีอีกไม่นานแล้วนะครับที่เราจะได้พบกับภาพเขียนที่มีอายุมากกว่า100 ปีอย่าง The Vampire of Greenmoor ซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของงานเทศกาลภาพเขียนโบราณ The Undead Story ที่จัดขึ้นที่ Chicory Gallery ซึ่งจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันนี้ครับและตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่กับคุณเจตเจ้าของ Gallery และผู้จัดนิทรรศการนี้ครับขอสอบถามความรู้สึกของคุณเจตนิดนึงครับ
ครับถือเป็นเกียรติสำหรับผมมากๆเลยครับที่เจ้าของภาพอย่างคุณเมทัสโซแลอนุญาตให้แกลเลอรี่ของเรานำภาพเขียน The Vampire of the Green Moor มาร่วมจัดแสดงในนิทรรศการแห่งนี้ครับเพราะสำหรับคอนเซปต์ผู้ไม่มีวันตายไม่มีภาพเขียนไหนครับที่จะเหมาะเป็นไฮไลท์ของงานได้เท่ากับภาพที่เชื่อกันว่าเป็นภาพที่เหมือนมีแวมไพร์ตัวจริงถูกผนึกเอาไว้อยู่ได้เท่ากับภาพนี้อีกแล้วครับ ชอบธีมเรื่องนะมาดูมิสทรีแฟนตาซีเวทมนต์ดิ ครับ สักครู่ครับ เลยยังไม่ได้เห็นภาพเลยลูก เหมือนสองเราถูกลิขิตใช้ เธออินโทรเปิดโอเพนนิ่งดีมาก แล้วเพลงก็พอมากสองคนร้องอ่ะ ดูดิ กับในค่ำคืนนี้ โอ้โหเพิ่มมากอ่ะ ใครมากมายแต่ใจก็รู้ดีชะตานั้นจะลิขิตให้เรานั้นได้พบกันอีกใต้แสงของดวงจันทร์ เจอใครมากมายแต่ใจก็รู้ดีชะตานั้นจะลิขิตให้เราได้ สวยมากอะ พบกันอีกใต้แสงข ดู อง ดิอันนี้สวยสุดแบบสวยมาก ชะตานั้นจะลิขิตให้ฉันได้บอกรักเธออีกใต้แสงของดวงจันทร์ เลิศอินโทรสวยมาก Revamp the Undead Story วินนาลา ร้านขายของเก่า อาร์ติแฟกต์เยอะมาก นี่ครับคุณลูกค้า โอ้โห มองแทบไม่เห็นรอยร้าวเลยนะคะเนี่ย พี่อ่ะคิดถูกจริงๆเลยที่มาซ่อมที่เนี่ย งานเนี้ยบสุดๆเลยค่ะ เนี่ยถ้าคุณทวดพี่ยังอยู่อ่ะ ท่านต้องดีใจมากๆเลยนะคะแจกันใบนี้อ่ะใบโปรดของท่านเลยนะคะ ขอบคุณคุณปันมากๆเลยนะคะ ยินดีครับคุณลูกค้า ทางร้านเราเนี่ยมีรับประกันหลังการซ่อม 15 วันด้วยนะครับ ถ้าเกิดความเสียหายจากการซ่อมแซมเนี่ยสามารถนำกลับมาแก้ไขได้ที่ร้านเลยนะครับ ขอบคุณค เป็ รับ นช่างซ่อมของเก่า นี่ ที่ นำ ห บั น้า ตร ตา ครับ นุ่มนิ่มน่ารักที่สุดในโลก ถ้าลูกค้ามีของเก่าที่อยากซ่อมแซมเนี่ยสามารถแวะมาได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ ขอบคุณครับ ปกป้อง พี่ชื่อแบ่งปันไหมก็ปกป้อง ว่าไง ปล่อยกู คุณรู้ไหม คู่กรณีของคุณ คิ้วแตกคางแตก และเทอมเนี้ย ครั้งที่ 4 แล้ว ยังเหมือนเดิม ชกต่อยกัน ครูไม่ออกมันเองดิ มันนั่นแหละที่ไม่ยอมหยุด ให้หยุดอะไร ก็หยุดเรื่องที่เราผมเป็นเด็กเก็บมาเลี้ยงไงปกป้อง จะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ เฮ้ย เจ็บ พี่ทำอะไรเนี่ย
เจ็บ เจ็บแล้วไปมีเรื่องทำไม ชอบเข้าห้องปกครองนักเลยไง พี่อย่ามาชนอะไรอีกวะพี่ป้องก็โดนพักการเรียนทีนึงแล้วนี่ไง มันไม่ใช่ว่าผิดแล้วโดนลงโทษยังไง ถ้าแกรู้ว่าผิด แกจะทำไปทำไมตั้งแต่แรกวะ ก็รู้นะว่าพวกนั้นมันเริ่มก่อน แต่แกก็อดทนไม่ได้เหรอทำไมต้องทนอ่ะ จะได้ไม่มีปัญหาไง ไม่มีปัญหาก็มาเคลียร์ดิ แกไม่ต้องเป็นเด็กเกเรขนาดนี้ก็ได้นะ เป็น trouble maker จริง ถ้าแกคิดว่าแกทำตัวแบบเนี้ยแล้วบ้านนั้นเขาจะไม่เอาแก จะทิ้งแกไว้ที่นี่ บอกเลยว่าแกคิดผิดทำตัวเละเทะไปก็ไม่ช่วยอะไรหรอก ยังไงครอบครัวใหม่ของแกก็ต้องพาแกไปอยู่เมืองนอกอยู่ดี ๆ แล้วพี่จะเอาไอ้ป้องไปทำไมวะเห็นพี่เคยสัญญากับป้องแล้วไงว่าพอโตขึ้นเราจะกลับมาอยู่ด้วยกัน พี่บอกเราเหลือกันแค่2 คนพี่น้องแล้วจะไม่ทิ้งป้องไปไหนไม่ใช่เหรอแม่งชอบได้ป้องมีคนอื่นตลอดเลยวะ ไปอยู่เมืองนอกก็ดีแล้วไง แกจะได้เรียนสูงๆได้ทำงานดีๆทำไมวะทำไมแกถึงชอบมองพี่ชอบไล่แก ก็พี่ทำผมพี่ไม่ต้องการป้องเลยไง ปกป้องป้องป้อง พี่ปั้นรู้ปะก่อนที่เพื่อนมันล้อป้องอะว่าเป็นเด็กเก็บมาเลี้ยงอะป้องก็แค่รำคาญแต่ป้องไม่เคยรู้สึกอะไรเลยเว้ยแต่พอพี่เอาแต่ย้ำและพยายามให้ป้องเป็นครอบครัวเดียวกับใครก็ไม่รู้อะป้องไม่โคตรรู้สึกเลยเว้ยว่าถูกเก็บมาเลี้ยงจริงๆป้อง คือมันไม่ใช่แบบนั้นน่ะคือพี่แค่ คนนั้นป้องจะไม่ไปไหนกับบ้านเลยทั้งนั้นแหละป้องอยู่ที่นี่กับพี่ปันและพี่ปันไม่ต้องกลัวนะป้องจะเป็นภาระทุกวันนี้ป้องก็ทำงานพิเศษใช้เงินตัวเองมาสักพักละไม่เป็นภาระพี่ปันแน่ เขาไม่ได้ห่วงภาระเขาอยากมองว่าอนาคตเธอดีกว่านี้ถ้าเธอไปกับเขา นายบอกว่าเลิกอะไรป้อง บุหรี่ ปกป้องปกป้องยังทะเลาะกันไม่เลิกอีกเหรอพี่น้องคู่เนี่ย วันที่นี่มีอะไร มึงมาที่นี่ทำไมอ่ะ กูมีงานต้องทำ ไม่ต้องไปทำงานพิเศษแล้ว เอาเงินนี่ไปใช้ ทำตัวดีๆแล้วกลับบ้านไปซะ ก็คือมารีภัยหลบอยู่ที่บ้านหลังนี้ ไม่ยอมไปอยู่บ้านกับบ้านใหม่ เกิดอะไรขึ้น เมื่อคืนนี้ที่แกลเลอรี่ของกู ตอนนี้ทางเราได้ติดต่อบริษัทประกันเรื่องประเมินมูลค่าความเสียหายของภาพเขียนแล้วค่ะ เราได้ให้ทีมผู้เชี่ยวชาญลองตรวจสอบดูคร่าวๆแล้ว เขาแจ้งว่าถ้าเราใช้ช่างซ่อมศิลปะฝีมือดี ก็น่าจะช่วยซ่อมภาพให้กลับมาเหมือนเดิมได้ค่ะ ทางแกลเลอรี่มีช่างซ่อมศิลปะฝีมือดี ที่น่าจะสามารถช่วยซ่อมงานให้กลับมาเหมือนเดิมได้ 100% ค่ะ ก็อาจจะไม่เหมือนเดิม 100%ก็ประมาณ 90% ค่ะ ทำไมถึงต้องเข้ามาแค่กรีดรูปอะเกลียดแวมไพร์เหรอ คุณเมทัศน์ไม่ต้องกังวลนะคะ แกลเลอรี่ของเรายินดีรับผิดชอบทุกความเสียหายค่ะ คุณเมทัศน์คะ เดี๋ยวฉันไปเอาชุดปฐมพยาบาลมาให้ค่ะ สักครู่นะคะ ถึงเวลาแล้วสินะครับ นาย
ท่าน หล่อมากเป็นแวมไพร์ที่หล่อมาก ประเมินจากค่าเสียหายแล้วก็น่าจะแพงโขอยู่อะบริษัทประกันกับกูก็เลยจะจ่ายคนละครึ่ง ปีนี้แกลเลอรี่ของกูติดตัวแดงแน่ๆแต่โชคดีนะ ที่เจ้าของภาพเลือกเวที่จะซ่อมแซมภาพอะไอเอลีก็เลยเสนอมึงไป แต่เขาอยากเจอช่างก่อน ถึงจะตกลงอนุญาตให้ซ่อมภาพได้ กูก็เลยมาถามมึงก่อนว่ามึงพร้อมที่จะรับงานนี้ไหม งานสุดท้าย จบงานนี้ กูสัญญาว่ากูจะไม่มายุ่งกับมึงอีก คุณเมทัศน์นั่งรออยู่ข้างในแล้วเขาก็ดูหงุดหงิดมากๆด้วย ดูหงุดหงิดยังไงก่อนหงุดหงิดกี่โมงก่อน สวัสดีครับ ไม่ส คุ น ณ ใจ เมทัศน์ อะไรมากกว่า นี่คือปันช่างฝีมือดีที่สุดที่เรามีในตอนนี้ครับ นอกจากเรื่องการซ่อมแซม และการชดเชยค่าเสียหายแล้ว เพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบ ทางแกลเลอรี่ของผมก็ขอมอบสิทธิ์ให้คุณเมทัศน์สามารถนำงานศิลปะมาจัดแสดงที่แกลเลอรี่ของเราได้ตราบเท่าที่คุณพอใจเลยครับ โดยไม่เสียค่าสถานที่ หรือค่าดำเนินการใดๆทั้งสิ้นเลยครับ ทำอะไรอยู่ ยังไงทางแกลเลอรี่ของเราต้องขอโทษคุณเมทัศน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ อยากให้คุณเมทัศน์รองานซ่อมของเราก่อนค่ะ อย่าเพิ่งติดใจเอาเรื่องเอาความกันเลยนะคะ คุณสามารถซ่อมภาพนั้น ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งได้ไหมครับ นั่งเล่นคอสเวิร์ด ได้ครับ ผมจะทำให้ภาพนั้นกลับมามีชีวิตอีกครั้งครับ สูงเนาะน้องมาร์คสูงกว่าแบบเปรมอะเธอนี่แหละ ผมฝากคุณปันด้วยนะครับ โคตรขี้เก๊กเลย ยังไงก็ฝากมึงด้วยนะเว้ย ลูกค้าโคตรเรื่องเยอะเลย อืม มันคุ้นเคยเหรอ แต่ไม่รู้ภาพนี้คืออดีตหรืออนาคต
หรือว่าแค่นิมิตเฉยๆถูกดูเข้ามาอีกมิติหนึ่งเลยโดนห้อยแบบไม่มีอะไรรองเท้าด้วยแสดงว่าน้องต้องมีสลิงช่วยไม่งั้นน้องเจ็บแขนตายเลยคนที่เห็นในความฝัน จำชื่อของฉันด้วยนะ ชื่อของฉันคือ รามิน เจ้าเป็นใคร เหตุใดจึงรู้ชื่อข้า ผมไม่รู้ แล้วคุณเป็นใคร เป็นตัวอะไรกันแน่ แล้วที่นี่ที่ไหน สร้อยคอนั่น ข้า คือแวมไพร์ ยิงฟัน เอาโซ่ขาด โอ้ย เฮ้ย ภาพยังอยู่นะ ไม่ใช่หายไปจากภาพ แวมไพร์แอบเบล คุณเป็นตะคริวเหรอคุณ โดนห้อยไว้นานเงี้ย คุณหลับเหรอ คุณ หิว โอ้ยหิวโอ้ย ตรงนี้นะคุณ ค่อยๆนะ EP หนึ่งก็พาเข้าบ้านแล้วอะ แป๊บนึงนะคุณ โอ้โห ถ้าลงนอนแบบรอไปไหน จัดการเรียบร้อยแล้วเหรอ
ยังวะยากกว่าที่คิดว่าจะขอเวลาสัก2-3 วันนะ หมายความว่าไง เกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไรอ่ะกูว่าจะขอเอางานกลับมาทำที่บ้าน2-3 วันนะ มึงแน่ใจใช่ไหม ว่าไม่มีปัญหาอะไร ไม่ต้องห่วงหรอกกูจะจบงานให้ได้แบบทุกครั้งอะ ไม่มีปัญหาอะไรแต่ปัญหาใหญ่เลย หิว ใครอ้าวลูกน้องจัมโม่น้องพอมาอยู่ในนี้เนี่ย เจดกลับได้แล้วจ้ะ เด็กๆเข้านอนกันหมดแล้วซิสเตอร์กำลังจะปิดประตูโบสถ์แล้วจ้ะ หรือพอคือเจตตอนเด็กเหรอหรือยังไงได้เห็นภาพตัวเองตอนเด็กเนี่ยแวมไพร์แวมแบลมาแล้วฉันบอกแล้ว คุณถ้าหิวก็กินก่อนเลย เดี๋ยวค่อยคุยกัน มันร้อนอ่ะ ออกก่อนสิ เจ้าเป็นใคร ผมชื่อปัน ผมสิต้องถามคุณว่าคุณเป็นใคร ทำไมคุณถึงออกมาจากภาพวาดนั้นได้อะ พ่อก็บอกเล่าไปแล้วไงว่าข้าเป็นแวมไพร์ แต่แวมไพร์ที่ผมรู้จักอะไม่เห็นเหมือนคุณสักนิดเดียวอะ แล้วแวมไพร์ที่เจ้ารู้จักเป็นไงเหรอ หล่อสูงไมโครเดนบลัดหน้าฝรั่ง เจ้าเคยเจอแวมไพร์มาก่อนนั้นเหรอ เคยเจอมาก่อนเหรอแล้วไง น่ารักไหมแล้วน้องต้องคิดถึงภาพนิมิตที่ตัวเองฝันไปมีอะไรกับเขาอะ เนี่ยแต่คูราแวมไพร์ที่ผมรู้จัก ไมโคร เป็ เด น นบลัด ผี จริ ดู ง ด ด้วย เลือด มีเขี้ยว น่ากลัว น่าเกรงขาม ไม่เห็นเหมือนคุณเลยสักนิดอะ ถ้าแบบเนี้ยข้าก็ทำได้ เมื่อวาน First AP เขาจะกัดคอไปทีนึงแล้ว แต่ข้าไม่ทำหรอก ข้าไม่ชอบดื่มเลือดมนุษย์ สีหน้าของเจ้าเหมือนยังไม่เชื่อว่าข้าเป็นแวมไพร์ งั้นข้าจะแสดงพลังให้เจ้าดู แปลงกาย
แปลงกายพลังข้าหายไปงั้นเหรอ งั้นข้ามีพลังอื่น คุยกับกล้องสองด้วยนะเอาเดี๋ยว ความเร็ว ความเร็ว คุณผมว่าพอเถอะ แล้วก็ถ้าคุณจะไม่เรียกชื่อก็เรียกนายแทนตัวผม แล้วก็เรียกฉันแทนตัวคุณ พอคุณมาเรียกข้าเจ้าอ่ะผมรู้สึกเหมือนอยู่ในหนังพีเรียดอะ หนังอะไรนะ หนังพีเรียด ว่าแต่ทำไมพวกพ้องของข้าของฉัน ถึงเข้าไปอยู่ในนั้นได้ ไอ้เนี่ยมันเรียกว่าทีวี แล้วที่คุณเห็นเนี่ยมันคือซีรีส์ไม่ใช่เรื่องจริงสักหน่อย นั่นแสดงว่าแวมไพร์ที่อยู่ในทีวี ก็ไม่มีอยู่จริงงั้นเหรอ อืม งั้นฉันขอดู ซีรีส์ ซีรีส์หน่อยได้ไหม งั้นคุณดูไปนะ เดี๋ยวผมไปอาบน้ำก่อน ยังเหลือข้อสุดท้าย ถ้าเกิดว่าท่านประธานฉีกขึ้นมา เลขาต้องป้อนให้ท่านประธานจนกว่าจะอิ่ม คืนนี้คุณนอนตรงนี้แล้วกันนะ แล้วนายล่ะ ผมก็ต้องเข้าไปนอนห้องนอนผมไง ห้องนอนนายเป็นไงอ่ะ มีเตียงด้วยใช่ปะไม่ฉันไม่นอนด้วยไม่ได้เหรอ ไม่ได้สิคุณ ใครเขาจะให้คนแปลกหน้าเข้าห้องนอน โห นายพาฉันเข้ามาในบ้านขนาดนี้แล้ว แค่เข้าไปนอนในห้องนอนด้วย คงไม่ลำบากอะไรหรอกมั้ง ลำบากครับ ลำบากใจฮะ เดี๋ยวก็ไม่เป็นไร เพราะฉันก็ไม่อยากรบกวนนายไปมากกว่านี้แล้ว ผมไม่ใจอ่อนหรอกนะคุณ ผมว่าคุณรีบนอนเถอะ นี่ก็ดึกมากแล้ว เลิกดูซีรีส์ได้ละ อย่างน้อยขออีกสักตอนไม่ได้เหรอ ฉันกำลังเก็บข้อมูลอยู่ว่า แวมไพร์จะเอาชนะใจมนุษย์ได้ยังไง เอาชนะแบบไหน นี่มันซีรีส์วายจ้ะ แล้วถ้าฉันทำแบบนั้นบ้าง นายจะยอมใจอ่อนให้ฉันนอนเตียงด้วยไหม ไม่สินะ ถ้าทำแบบนั้นนะได้นอนเลยแหละ เขาก็กลัวอยู่เนี่ยเขาเลยให้เธอนอนข้างนอกอมยิ้ม
ชื่อของฉันคือ รามิน ฝันทีไรกำเดาออกอีกแล้วเป็นอะไรก่อน มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่เลยไม่ใช่แค่แบบเลือกกำเดาออกเพราะแบบเขินหรืออะไรเงี้ย เมื่อคืนนี้ฉันได้ดูซีรีส์ในทีวี ฉันไม่เข้าใจเลย มนุษย์ไปเอาความเชื่อที่ว่าเผ่าพันธุ์เรากลัวกระเทียมมาจากไหนทำไมเราต้องกลัวกระเทียมด้วย มันก็แค่พืชผัก เมทัศน์ใส่เขียวๆนั้นเข้าไปด้วย ไม่รู้มันเรียกว่าอะไร มันเรียกว่าบรอกโคลีครับนายท่าน นั่นแหละ วิวนี้ดีมากเลยหลอก ปันน่าจะชอบ ฉันเห็นมีอยู่เต็มตู้เย็นเลย แต่ถ้าเหลือเยอะขนาดนี้เนี่ย ผมว่าคุณปันน่าจะไม่ชอบนะครับ ฉันก็จะทำให้ปันชอบให้ได้ ฉันอยากตอบแทนปัน ถ้าอย่างนั้นนายท่านก็ควรมาผัดเองเลยครับ แต่อย่าดีกว่าครับ ผมกลัวว่านายท่านจะเผาบ้านคุณปันซะก่อน ตื่นแล้วเหรอปัน หน้าเปลี่ยนใช่นะวิชวลมาก ขอบคุณนะครับคุณปัน ขอบคุณที่ช่วยปลดปล่อยนายท่านให้เป็นอิสระ เฮ้ย เมทัศน์ให้แล้ว เพราะไอ้พักเขียวๆของนายท่านเนี่ยนะครับ ใส่เข้าไปอีก มันจะ ใส่อีก ได้ไง ผมว่าเยอะแล้วนะ ยืนคู่กันนี่แบบวิวสวยเลยเนาะวิชวลมากหล่อซ้ายหล่อแบบเฮียหล่อแบบน่ารัก น่ารักเนาะปรบมือให้เด็กคนนู้นคนนี้ ที่นี่เป็นโรงแรมของตระกูลชนเอลที่ผมดูแลอยู่ครับ เพนท์เฮาส์ของตระกูลตั้งอยู่ชั้นบนสุดของที่นี่ครับ ตระกูลโจโนเอล หน้าตามองแบบไม่วางเลยวะ ชั้นนี้ทั้งชั้นเป็นที่พักของแขกตระกูลชนเอลครับ แต่ตั้งแต่ที่นายท่านถูกผนึกไป ก็ไม่ค่อยมีแขกมาพักเท่าไหร่หรอกครับ คุณปันพอจะรู้จักตำนานเกี่ยวกับแวมไพร์ไหมครับ พวกเรามีชีวิตยืนยาว เป็นเผ่าพันธุ์อมตะแฝงตัวใช้ชีวิตกับมนุษย์มาหลายชั่วอายุคน นายท่านรามินเป็นทายาทคนสุดท้ายของตระกูลแวมไพร์ ไม่กลัวแสงแดดด้วยแวมไพร์เนี่ย ตามสบายเลยครับคุณปัน เชิญนั่งครับ เดี๋ยวผมไปเอาเครื่องดื่มมาให้ ครับ ฉันชอบความเล่นของแบบน้องมากมากมีความเป็นพ่อบ้าน รับเครื่องดื่มอะไรดีครับ น้ำเปล่าแล้วกันครับ ไม่ต้องกังวลนะปัน ฉันบอกแล้วไง ว่าฉันไม่ดื่มเลือดมนุษย์ แล้วนี่คือเลือดอะไร
น้ำองุ่นหรือเปล่าวาย พวกคุณเป็นแวมไพร์จริงๆเหรอ ขนาดนี้แล้ว นายยังไม่เชื่ออีกเหรอ จะต้องให้ฉันพิสูจน์ยังไง ตอนนี้ฉันไร้พลัง เมทัศน์นายมีพลังความเร็วของฉันอยู่นี่ แสดงให้ปันดูหน่อย ไม่เป็นไรครับ สมมุติว่าพวกคุณเป็นแวมไพร์จริงๆพวกคุณพาผมมาที่นี่ทำไมอะเมื่อคืนนี้ที่ผมช่วยเจ้านายคุณเพราะผมเห็นว่าสลบไปเฉยๆตอนนี้คุณก็แค่รับเจ้านายของคุณกลับไปก็พอแล้วนี่ คุณปันเป็นผู้ปลดปล่อยนายท่าน แต่ตอนที่นายท่านไม่มีพลัง ผมต้องทำพิธีถ่ายพลังกลับคืนให้นายท่านครับ แล้วผมเกี่ยวอะไรด้วย ทุกพิธีกรรมของแวมไพร์ต้องใช้เลือดของมนุษย์ คุณปันเป็นมนุษย์ที่ผูกพันกับนายท่าน เพราะฉะนั้นเราคงต้องใช้เลือดของคุณปัน เดี๋ยวนะ คืออยู่ๆพวกคุณจะมาใช้เลือดผมแบบนี้ไม่ได้ ผมไม่เอาด้วยหรอก คุณ ได้โปรดเถอะครับคุณปัน ผมคงต้องขอร้องให้คุณปัน ช่วยเหลือในท่านอีกครั้งครับ เจ็บไหมครับ คุณปัน ไม่เป็นไรครับ เลือดของมนุษย์เป็นตัวกลางได้ดีที่สุด เราขอใช้เลือดของคุณปัน แค่กึ่งหนึ่งของถ้วยนี้ในการทำพิธีเท่านั้น ผมอยากให้คุณปันเข้าใจความจำเป็นของพวกเรานะครับ นายท่านรามิน ว้าว จำเป็นต้องได้พลังทั้งหมดกลับคืนมา พวกเราถึงจะสถาปนานายท่านกลับขึ้นเป็นผู้นำอีกครั้งได้ครับ เผ่าพันธุ์ของพวกเราจำเป็นต้องมีผู้นำ เพราะตอนนี้พวกเราทั้งหมดกำลังถูกตามล่าจากกลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่าฮันเตอร์ คนเดียวที่จะช่วยเผ่าพันธุ์พวกเราได้ คือนายท่านรามินเท่านั้นครับ แล้วคีอากับเมคินล่ะ ผมติดต่อ2 คนนั้นไปแล้ว แต่ว่า ไม่เป็นไร ฉันจะเป็นคนไปตามทั้ง2 คน กลับคืนสู่โชเนลเอง ต้องดื่มเลือดเพื่อพลังของลูกน้องที่เคยเป็นของตัวเองกลับมา เดี๋ยวก่อนคุณเมทัศน์ที่คุณบอกว่าผมกับคุณรามินนะผูกพันกันนี่มันหมายความว่ายังไงครับ คุณปันเป็นผู้ปลดผนึกจองจำนายท่าน มีแค่คุณปันเท่านั้นครับที่ทำได้ แล้วทำไมต้องเป็นผมอะ เพราะนายท่านรามินเป็นคนเลือกคุณปันนะครับ ผมไม่เข้าใจ เลือกยังไงอะ ไว้ถึงเวลาที่เหมาะสม คุณปันจะเข้าใจเองครับ คุณปัน หลังจากนี้ผมขอให้คุณปิดประตูห้องและอย่าออกมาจนกว่าผมจะเรียก เดี๋ยวก่อนคุณเมทัศน์ เชื่อผมเถอะนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณปันเอง คุณเมทัศน์คุณเมทัศน์ ตายแล้วเป็นแวมไพร์ที่พอกลายร่างแล้ว คุณ เป็น เม แบบ ทัศน์เกิดอะไรขึ้น เป็นแวมไพร์เล็บเจลอ่ะ คุณ เล็บแหลมด้วยอะ ค
ผมบอกแล้วไงว่าให้กลับเข้าห้องไปเดี๋ยวนี้ ไปดึงสัญชาตญาณดิบในตัวเองออกมาให้ลากคน ทำไมไม่ใช้พลังความเร็วอ่ะไม่ทันไม่มีพลังความเร็วชั่วขณะหรอยังมีอยู่ ได้กลิ่นเลือดออกกับเลือดกระเดาออกบ่อยมากงงไปหมด ไม่ทัด คุณอามิน ฉันชอบความเล็บยาวคือเมทัศน์ไม่ได้สติอยู่ตอนนี้เอาจบแล้วคีอากับเมคินล่ะ ผมติดต่อ2 คนนั้นไปแล้ว แต่ว่า เมคินมีพลังในการรักษานะฮะคล้ายๆกับพระเอกในไมค์โกลเด้นบ ส ลั วั ด สดีครับคุณพยาบาล ในท่านกลับมาแล้ว หมอคะว่างอยู่ไหมคะ ช่วยพี่หน่อย ครับ อันนี้ผมให้นะครับ ทางนี้ค่ะหมอ ถุงมือค่ะ คนไข้หัวแตกมานะคะ โอ้ยเป็นแวมไพร์ถ้ามาเป็นหมอฉุกเฉินอะไรอย่างงี้ยากเนาะเพราะว่ามันต้องได้กลิ่นเลือดอะ ได้ไหมคะหมอ ได้ครับ เขาอยากเป็นมนุษย์ไง ใช่ ก็ต้ เป็ อน ง นี่ ฝึก นะครับ ก็ต้องฝึกในการตาอันนี้คีอาเป็นพลังในการแปลงกาย อ๋อเหรอ ในที่สุดนายท่านก็กลับมาได้แล้วเหรอ แล้วใครเป็นคนปลดผนึกนายท่านล่ะ มนุษย์ น่าสนใจดีนี่ เตรียมตัวต้อนรับนายท่านหน่อยดีกว่า คีอาก็สร้างกองทัพแวมไพร์ของตัวเองขึ้นมา ที่ยังอยู่ที่นี่เพื่อช่วยฉันอะรู้ไหม มันมีความหมายกับฉันมากนะ ตอนนี้ผมเป็นผู้นำพวกเราไม่ได้เป็นเด็กที่จะต้องเดินตามหลังท่านต่อแล้ว ฮัลโหล เมคิน คุณเมทัศน์ผมให้เวลา 5 นาที ดูจะมีคนหนึ่งที่แบบว่าขบถนิดนึงเนาะก็คือคุณคีอาเนาะสมมติว่าอาจเมทัศน์
รู้สึกว่าพอได้พลังจากเมทัลแล้วเนี่ยอาจต้องไปเอาพลังของเมคินก่อนพอมี2พลังแล้วอาจจะถึงค่อยมาจัดการกับคีอาร์เนาะมาล้มคีอาร์จริงๆคีอาร์คิดว่าคงเป็นเด็กดีแหละแต่แค่มีความคิดที่แตกต่างจากตัวของรามินก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าอาจจะแบบไม่ได้เห็นด้วยในสิ่งที่รามินทำแล้วก็ด้วยความที่เขาต้องคุ้มครองแวมไพร์ในช่วงที่ฮันเตอร์ไล่ล่าก็เลยต้องแบบว่าเหมือนเป็นผู้นำไปก่อนในชั่วคราวโอเคอะเรื่องราวจะเห็นว่าจริงๆแล้ว EP นี้มันเป็น EP เปิดเนาะเราจะแบบรู้สึกว่ามันมีอีกหลายๆเรื่องที่มันยังกักไว้อยู่โลกของรูปภาพคืออะไรทำไมตัวของรามินถึงถูกผนึกไว้แบบนั้นนะครับผมแล้วทำไมอยู่ดีมันต้องเป็นปันที่จะเป็นคนที่เป็น The Chosen One ในการที่จะมาปลดตัวของรามินออกมาจากรูปภาพนั้นได้อะไรเงี้ยทำไมต้องเป็นปันแล้วทำไมปันถึงต้องเห็นฝันนะครับผมที่ตัวเองอยู่กับรามินแล้วรามินก็เหมือนมาบอกว่าจำชื่อไว้นะฉันชื่อรามินและทุกๆครั้งที่ฝันเนี่ยก็จะต้องมีเลือดกำเดาไหลนะฮะแล้วตัวของเจดอย่างเงี้ยเรารู้ว่าเป็นฮันเตอร์เนาะฮันเตอร์มันเกิดมาได้ยังไงใครเป็นหัวหน้าองค์กรฮันเตอร์ใช่เจดหรือเปล่าหรือว่ามันมีบาทหลวงคนอื่นมันมีซิสเตอร์ไหมเขากล่าวถึงบาทหลวงเนาะหรือว่าจริงๆแล้วไอ้บาทหลวงเนี่ยมันจริงมาเป็นแบบที่รับเลี้ยงเด็กกำพร้าหรือเปล่าเพราะมีซิสเตอร์บอกว่าเด็กๆนอนหมดแล้วมันเป็นสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้าที่ตัวของเจดปันแล้วก็ปกป้องเคยอยู่ที่นี่มาหรือเปล่านะฮะเพราะว่าเข้าใจว่า3คนนี้รู้จักกันอาจจะเคยอยู่แบบเป็นบ้านเด็กกำพร้าด้วยกันมาเพราะว่ามันมีซีนที่ปกป้องบอกว่ามันมีคนรับเขาไปเลี้ยงเป็นครอบครัวใหม่เนาะแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวของปกป้องและตัวของปันอาจจะเสียพ่อแม่ไปตั้งแต่เด็กแล้วตัวเองก็มาอยู่บ้านเด็กกำพร้าซึ่งอาจจะเป็นไอ้โบสถ์นี้ก็โบสถ์ที่ตัวเจดอยู่ก็ได้ซึ่งทำให้เจดเลยรู้จักกับปันแล้วก็เป็นเหมือนเพื่อนของบ้านเด็กกำพร้าเดียวกันแต่ตัวของปันเนี่ยอายุแก่กว่าน้องก็เลยออกมาก่อนนะครับผมมันต้องมีอายุนะเป็นลิมิตเนาะแบบว่าอายุ15แล้วต้องออกจากบ้านไปอายุ18ต้องออกจากบ้านไปตัวของปันเนี่ยอาจจะแก่กว่าน้องพอถึงวัยปุ๊บก็ต้องออกจากบ้านมานะฮะแต่หรืออีกอย่างนึงก็คือเป็นไปได้ว่าระหว่างที่อยู่ในบ้านเนี่ยน้องมีครอบครัวใหม่มารับเลี้ยงไปแล้วเนาะแล้วก็เลยสัญญากับน้องว่าถ้าสมมติพี่ปันออกมาจากบ้านเด็กกำพร้าได้เมื่อถึงวัยนึงแล้วเนี่ยหรือพวกเราโตกันแล้วเนี่ยก็ให้กลับมาอยู่ด้วยกันอาจจะสัญญากับน้องไว้แบบนั้นแต่เพิ่นว่าตัวของน้องเองเนี่ยเหมือนกับว่าก็เลยทวงสัญญาปัจจุบันน้องอยู่กับที่บ้านใหม่อยู่เนาะเพราะจะมีฉากที่เหมือนกับว่าปันให้เงินไปว่าไม่ต้องไปทำงานเสริมเอาเงินนี้ไปใช้แล้วก็ไปอยู่กับที่บ้านซึ่งที่บ้านมันมีเหตุว่าต้องไปอยู่เมืองนอกแล้วก็ต้องพาปันไปด้วยซึ่งปันไม่อยากไปอยู่ก็เลยทำตัวแบบว่านิสัยไม่ดีหน่อยๆนะฮะแต่อีกนิดนึงก็คือมันไม่เกี่ยวกับความนิสัยไม่ดีมันเกี่ยวกับการที่เขารู้สึกว่าพี่เขาผลักใส่เขาให้ไปอยู่กับครอบครัวใหม่เสียเหลือเกินเนี่ยที่สัญญากันว่าจะให้อยู่ด้วยกันเนี่ยทำไมถึงไม่เป็นแบบนั้นเราก็เข้าใจมุมของพี่เนาะคือมาอยู่ด้วยกันน่ะใช่มันมีความสุขแหละมันแฮปปี้แต่เธอไม่ได้เป็นตัวภาระของฉันหรอกแต่ฉันอยากให้เธอมีอนาคตที่ดีไงฉันน่ะต้องดูแลไม่รู้เป็นกิจการพ่อแม่ป่ะนะกิจการที่บ้านมันไอวินนาราเนี่ยร้านขายของเก่าเนี่ยอาจจะเป็นกิจการพ่อแม่ก็ได้เหมือนฉันน่ะก็เป็นคนที่ดูแลกิจการนี้แต่ฉันอยากให้น้องชายฉันมีอนาคตไกลๆเรียนสูงๆไปเรียนเมืองนอกเนาะการอยู่กับครอบครัวนั้นมันก็ดีกว่าแต่พอเป็นแบบนี้พอเขาถูกล้อว่าเด็กเก็บมาเลี้ยงมันก็เลยขึ้นไงมันเหมือนไม่มีใครสนใจเขาไม่มีใครรับเขาแม้แต่พี่ชายยังไม่อยากให้เขาอยู่ด้วยเลยก็เลยมีเรื่องชกต่อยกันนะฮะอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งนะฮะแต่ทีนี้ตัวของรามินเองที่อยู่ในภาพเนี่ยมันต้องมีที่มาที่ไปแหละว่าทำไมถึงถูกผนึกอยู่ในภาพแล้วทำไมเหล่าฮันเตอร์เนี่ยอย่าลืมนะเจดนะครับผมหรือว่าน้องผู้หญิงที่เป็นเลขาของมิวเซียมเนี่ยทั้ง2คนเนี่ยก็เป็นฮันเตอร์ทั้งหมดในเทเลอร์เนาะฉะนั้นทำไมเขาถึงไม่รู้ว่าเมทัศเป็นเทเลอร์เป็นแวมไพร์สมมติว่าเมทัศก็ค่อนข้างจะเนียนมากประมาณหนึ่งแต่ก็ส่วนหนึ่งเพราะว่าตัวของเจดเขาไม่ได้มีเซนส์ก็ได้คือเขาไม่ได้มีสายตาหรือว่าแบบดมกลิ่นได้ที่จะรู้ว่าคนนี้เป็นแวมไพร์มันก็คือต้องเขาพอรู้ถึงค่อยตามฆ่าพอรู้ถึงค่อยตามล่าอย่างนี้หรือเปล่าเพราะเมทัศก็เลยต้องปกปิดตัวเองไว้ว่าฉันไม่ได้เป็นแบบทำตัวแบบไม่ได้เป็นแวมไพร์เป็นคนปกติทั่วไปทำให้ตัวของพวกเจดเนี่ยเขาไม่รู้ตัวว่าคนที่มาว่าจ้างเขาเนี่ยเป็นแวมไพร์ขณะเดียวกันพองานผ้ามันมีรอยขีดเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วว่ารอยขีดมันเกิดจากอะไรมันแบบมันเหมือนเป็นเจตนามากรีดให้เป็นแผลโดยที่แบบไม่มีต้นแบบสาเหตุถ้าจะขโมยผ้าก็ขโมยไปเลยถูกปะทำไมต้องมากรีดให้เป็นแผลมันหรือเป็นคนที่แบบแอนตี้หรือแอนทายความเป็นแวมไพร์มากๆคือฉันแบบไม่ชอบแวมไพร์สุดๆแบบนี้หรือเปล่าก็เลยแบบว่าพอเห็นภาพแวมไพร์ก็ต้องมากรีดแต่เขารู้สึกคือคนที่มาใส่ชุดมากรีดฟีลมันเหมือนกับ AJJJ เลยเราก็เลยรู้สึกเหมือนแบบมันทำกันเองปะวะคือหมายความว่ากลุ่มพวกเจเนี่ยทำกันเองหรือเปล่าหรือเป็นตัวล่อหรือเปล่าว่าหากทำแบบนี้แล้วจะมีแวมไพร์คนไหนมาแสดงตัวหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไหมคือมันเป็นกับดักที่พวกฮันเตอร์มันวางไว้หลอกล่อให้แวมไพร์เผยออกมาหรือเปล่า
จริงๆอาจจะเป็นแผนของตัวของบ้านของเจดก็ได้เพราะรู้สึกว่าถ้าดูจากตัวอย่างไปได้ไหมว่าถ้าสมมติเจดรู้อยู่แล้วว่ามีแวมไพร์อยู่ในบ้านรามินอยู่กับตัวของปันน่ะเจดจะยืมมือรามินน่ะยืมมือปันน่ะฆ่ารามินหรือเปล่าอันเนี้ยอาจจะเป็นพอยต์หนึ่งก็ได้ที่ทำให้เห็นว่าเจดมันมีแผนหรือมีแบบการวางแผนเอาไว้ซับซ้อนเนาะเพราะว่าเราเห็นว่าตัวอย่าง EP หน้าตอนที่ปันกับรามินขับรถออกไปมันมีคนขับรถตามด้วยเหมือนจะเป็นฮันเตอร์นะเพราะฉะนั้นเราว่าตรงเนี้ยเรื่องมันเหมือนแค่เซตอัพตัวละครนะครับทำให้เรารู้จักตัวละครต่างๆก่อนแต่ต้องบอกว่าแวมไพร์น่ารักมากเธอแวมไพร์อะไรวะแอมเบลกรุ๊ปมีพลังแบบพลังวิ่งเร็วอะไรอย่างงี้พลังแปลงกายแต่ไม่มีเลยตอนนี้พลังหมดนะฮะแล้วก็ความรู้สึกแบบของงานเจอทีวีครั้งแรกแล้วมันเป็นแบบบุ่นเล่นได้น่ารักมากเลยเป็นแบบเป็นแวมไพร์ที่แบบว่าโกะน่ารักใส่ซื่อแต่พอมาอยู่กับลูกน้องก็คือดูหล่อเท่เลยนะดูคูลเท่สามารถจัดการกฎเกณฑ์ต่างๆได้ระเบียบต่างๆได้แต่พออยู่กับปันนะเธอนุ่มนิ่มสุดๆสายตานี่อ่อนลงมาเลยน่ารักส่วนปันเองเราเข้าใจนะคือแบบไม่อยากให้ตัวของรามินมาอยู่ด้วยเพราะว่าอะไรฉันเห็นภาพเธอในความฝันเลยฉันจูบกับเธอฉันมีอะไรกับเธอไงฉันก็เลยอยากจะผลักเธอออกไปอย่ามานอนห้องเดียวกันได้โปรดแต่ก็แอบดูเขาอยู่ไกลๆเพราะรู้สึกว่าเขาจำได้ว่านี่แหละคือคนที่อยู่ในความฝันเขาแล้วอยู่ดีวันนี้ก็ได้มาเจอกันแล้วก็ไม่อยากจะเชื่อว่าเขาคือแวมไพร์อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง EP 1น่ารักของสารพัดนะน่ารักเลยดูแลแฮปปี้มีความสุขแต่อารอนนิวอาจจะหลอกเราก็ได้อาจจะดราม่ารออีกเป็นพรวนก็ได้แต่นั่นแหละตั้งแต่อารอนนิวย้ายมาอยู่ GMTV เขาก็ไม่ได้หลอกเราขนาดนั้นมันถูกกรอบด้วย GMTV ว่าอย่าดราม่าเยอะเพราะฉะนั้นเขาจะดราม่าสุดไม่ได้ก็เลยคิดว่าน่าจะเบาลงไปเยอะเพราะฉะนั้นคิดว่า EP ต่อๆไปน่าจะน่ารักเน้นน่ารักเน้นแอคชั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องนี้เขาบอกแอคชั่นเยอะสุดๆเลยนะไม่เคยทำอะไรที่แอคชั่นเยอะขนาดนี้มาก่อนเพราะว่าฉากแอคชั่นฉากคิวบูเยอะมากๆมันก็รอติดตามได้เลยเนาะฮันเตอร์เนี่ยเตรียมไล่ล่าละแต่ให้ปฏิบัติต่อเรื่องนิดนึงว่าทำไมตัวของปันถึงเลือดกำเดาไหลแล้วก็เห็นภาพนิมิตเป็นตัวของรามินแต่รามินตอนเจอกับปันรามินกับจำปันอะไรไม่ได้เลยไม่รู้จักกันมาก่อนแสดงว่าภาพที่เห็นไม่ใช่อดีตตอนแรกพี่แฮมอาจจะคิดว่ามันเป็นอดีตชาติหรือเปล่าแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ไม่น่าใช่เพราะเป็นอดีตชาติเนี่ยตัวของรามินไม่น่าลืมเนาะรามินต้องจำได้ว่าคนนี้เคยเป็นแฟนฉันมาก่อนในชาติที่แล้วตัดชอยนี้ไปถ้าไม่ใช่อดีตมันเป็นอะไรได้อีกมันเป็นกระแสจิตกับอนาคตคืออนาคตหมายความว่าอนาคตยังมาไม่ถึงแต่มันถูกกำหนดเอาไว้แล้วว่า2คนนี้ต้องคู่กันมันก็เลยมาเห็นภาพนิมิตในอนาคตไปแล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเราอาจจะ2คนอาจจะมีอะไรกันในอนาคตก็ได้มันก็ทำให้ฝันถึงอนาคตเพื่อจะเป็นเงื่อนไขหนึ่งในการเข้ามาช่วยตัวของรามินอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ในอนาคตแต่เมื่อกี้พี่แฮมคิดอย่างหนึ่งได้ตรงที่ว่าพี่แฮมนึกถึงเรื่องหนึ่งคือแวนเฮลซิงมันเป็นเรื่องของแวมไพร์เหมือนกันแล้วมันมีโลกในกระจกโลกในภาพอยู่เป็นอีกโลกหนึ่งของแวมไพร์คือแวมไพร์อยู่บนโลกเราก็จริงแต่จริงๆเขามีอีกโลกหนึ่งซึ่งอยู่หลังภาพหรืออยู่หลังกระจกอะไรเงี้ยมันเป็นมิติคู่ขนานกันเราก็รู้สึกว่าหรือว่าคอนเซปต์มันเป็นคอนเซปต์เดียวกันเพราะว่าตอนที่มันถูกดูดเข้าไปในภาพเพื่อจะไปช่วยรามินถูกโซ่ตรวนอยู่ในนั้นแบบเป็นแบบพวกวิหารหรือเป็นโบสถ์อะไรเงี้ยคือจริงๆนั้นมันคือเมืองอีกเมืองนึงหรือเปล่ามันคือที่อีกที่นึงหรือเปล่ามันมีมิติคู่ขนานหรือเปล่าเราไม่รู้ว่าเขาอยู่บนโลกเป็นที่หลักหรือว่าเขาอยู่ในที่อื่นแล้วอพยพมาอยู่บนโลกคือมันไม่รู้ไงที่มาที่ไปของการถูกจับคืออะไรหรือถูกทรมานหรือถูกแบบกบฏหรือว่าถูกแบบว่าเฮ้ยนะทำไมสายตระกูลนี้ทำไมตัวรามินถึงต้องถูกจองจำเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์ในอดีต100 กว่าปีที่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนี่ต้องรอเรื่องต่อไปแต่เราคิดว่าเฮ้ยหรือว่าจริงๆมันเป็นกระแสจิตหรือพอพี่แฮมเชื่อว่ามีโลกคู่ขนานบางทีอาจจะเป็นกระแสจิตก็ได้หมายความว่ามันเป็นคนที่อยู่คนละโลกกันเขาอาจจะหมายความคือฟีลลิ่งของตัวเขาจะมีโลกนึงเป็นโลกของเขาที่อยู่หลังภาพเนาะและโลกนั้นก็เป็นโลกที่เขาสามารถที่จะไปอยู่ด้วยกันก็ได้ในอนาคตพี่แฮมคิดอย่างนี้เพราะว่าปกติตอนจบของซีรีส์แวมไพร์ถ้าจะให้มันแฮปปี้ถ้าเป็นเหมือนไมค์โกลเด้นบลัดคือถูกดูดเลือดแล้วก็เป็นแวมไพร์ด้วยกันแต่เรื่องเนี้ยพี่รู้สึกว่าทางออกมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นเพราะเขาไม่ชอบดูดเลือดคนมันก็เป็นไปได้ไหมว่าในมิติคู่ขนานที่พี่แอมคิดขึ้นมาเนี่ยว่ามันจะมีมันเป็นที่สตาร์ฟเวลาไว้หรือทุกอย่างเวลาหยุดนิ่งคือไม่เดินไปข้างหน้าหมายความว่าอายุไขเราไม่ถูกสตาร์ฟเอาไว้ก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเอาตัวของรามินอาจจะเอาตัวของปันเข้าไปอยู่ในโลกนั้นก็ได้คือโลกหลังรูปภาพก็ได้อันเนี้ยเดาเอาไว้ก่อนไม่แน่ใจแต่คิดว่าก็มีความเป็นไปได้สูงที่มันจะเป็นแบบนั้นเพราะว่ามันไม่งั้นจะออกยังไงถ้าคุณไม่อยากเป็นแวมไพร์คุณก็ต้องออกทางไหนล่ะมันถึงจะเป็นอมตะถูกป่ะมันก็จะค่อนข้างยากนิดนึงอีกนิดนึงคือการที่เขาฝันเห็นเนี่ย
พี่แพรบอกเป็นนิมิตมันอาจจะถูกแบบมันอาจจะเป็นพลังจากอีกมิติคู่ขนานก็ได้หรือมันอาจจะเป็นพลังจากรามินในอนาคตก็ได้แบบว่าเรายังไม่รู้เลยว่ารามินมีพลังอะไรบ้างเขาอาจจะมีพลังเหมือนส่งกระแสจิตมาในอดีตฟีลลิ่งเหมือนแบบพวกอินเตอร์สเตลล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะอารมณ์แบบว่าส่งโค้ดลับมาในอดีตเพราะว่าถ้าสมมติว่าเขาอาจจะรู้ว่าถ้าเขาไม่ส่งกลับมาเนี่ยและปันไม่เคยเห็นภาพเขามาก่อนหรือไม่เคยเห็นนึกถึงเขามาก่อนอ่ะปันอาจจะไม่ช่วยเหลือก็ได้และเหตุการณ์ตามมาหลังจากนั้นในอดีตของเขาว่าจะไม่เกิดมันเป็นลูกโซ่เวลาอารมณ์ว่าถ้าฉันไม่กลับไปทำจุดนี้ในวันนั้นหรือฉันไม่ส่งสัญญาณไปให้เขารู้จักฉันก่อนในวันนั้นทุกอย่างอาจจะผิดเพี้ยนไปก็ได้แต่ตรงเนี้ยมันน่าสนใจตรงที่ว่าในอนาคตต่อจากเนี้ยมันอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่รามินปางตายหรืออาจจะมีใครสักคนปางตายก็ได้แล้วการที่รามินต้องส่งกระแสจิตกลับมาหาตัวของปันในอดีตเพื่อให้ปันรู้จักรามินก่อนและลี่มาช่วยรามินน่ะเพื่อให้อนาคตมันเปลี่ยนแปลงไปก็ได้ขู่แบบพี่แฮมคิดไปไกลมากเลยคือมันเยอะฟังยิ่งงงแล้วว่าเดี๋ยวค่อยๆดูไปด้วยกันดีกว่าความรู้สึกคือเราพยายามจะหาเหตุผลให้มันไงว่าทำไมตัวของปันมันถึงเลือดกำเดาไหลและฝันทุกครั้งที่เป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยมันต้องมีใครยัดความคิดนี้ลงไปแล้วประโยคของที่ตัวของเมทัศน์บอกนะว่าเดี๋ยวถึงเวลาแล้วจะรู้เองพี่เลยคิดว่าจริงๆมันยังไม่ถึงเวลาหรือเปล่ามันยังไม่ถึงจุดนั้นหรือเปล่าที่เขาต้องรู้ว่าณวันนี้เขามีพอถึงตรงนั้นน่ะถึงพอถึงจุดเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในอนาคตอ่ะมันจะเป็นจุดที่บอกเองว่าเธอต้องทำแบบนี้เพื่อให้เธอรู้จักรามินมาตั้งแต่ต้นก็ได้อันเนี้ยน่าคิดนะต้องรอไปดูแต่เคมีบุญเปรมเธอจะคิดบ้าอะไรเธอจะแบบโอ้ยเลิฟซีนตั้งแต่15วิแรกผมไม่เคยเจอนะครับผมแบบเลิฟซีนและฉ่ำด้วยจูบปากฉ่ำแฟนๆตายไปแล้ว EP 1 ฉันได้อิ่มไปเรียบร้อยกับบุญเปรมน่ารักมากเลยวันนี้ประมาณนี้นะครับผมกับ Revamp The Undead Story มันเรื่องราวมันเข้มข้นได้อีกเดี๋ยวค่อยมาพูดคุยกันต่อในสัปดาห์หน้าวันนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามที่เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้แพมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย